เรื่องสัตว์ในฟาร์มฉากที่ 1ฉากหลังเช้าวันสดใสในฟาร์มที่คึกคักสัตว์ต่างๆรวมตัวกันรอบโรงนามองดูไก่ตัวผู้เดินอวดโฉมไก่ตัวผู้ฉันประกาศตัวเองว่าเป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วที่สุดในฟาร์มแพะเร็วเหรอแกวิ่งแซงรถแทรกเตอร์ของฟาร์มเมอร์โจไม่ได้ด้วยซ้ำฉากที่ 2วัวท้าทายไก่ตัวผู้วัวฉันพนันได้เลยว่าฉันสามารถเอาชนะคุณได้ในการแข่งขันและฉันจะถือถังนมนี้ไปด้วยไก่รับคำท้านะเจ้าเชื่องช้าฉากที่ 3หมูเข้าร่วมการแข่งขันหมูนับฉันด้วยฉันจะแสดงให้พวกคุณทุกคนเห็นว่าโคลนจะบินได้อย่างไรสัตว์หัวเราะขณะที่หมูยืดตัวอย่างน่าทึ่งเหมือนนักกีฬาฉากที่ 4ฉากสัตว์ต่างๆเรียงแถวกันที่จุดเริ่มต้นแกะถือธงแกะตั้งเป้าไว้เตรียมพร้อมลุยไก่วิ่งเร็ววัววิ่งเหาะๆและหมูกลิ้งผ่านแอ่งโคลนฉากที่ 5ม้ามองดูจากด้านข้างอย่างขบขันม้านี่เป็นการแข่งขันที่ช้าที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาเลยฉันน่าจะแซงพวกคุณได้2 ครั้งเลยนะไก่ตัวผู้สะดุดกองหญ้าทำให้เกิดเอฟเฟกต์โดมิโนที่สนุกสนานฉากที่ 6ฉากเส้นชัยคือกองข้าวโพดสดแพะเดินย่องไปข้างหน้าและเคี้ยวข้าวโพดวัวเฮ้นี่ไม่ใช่การแข่งขันกินแพะยิ้มใครบอกว่าไม่ใช่ล่ะฉากที่ 7บทสรุปชาวนามาถึงด้วยความสับสนวุ่นวายชาวนาโจเกิดอะไรขึ้นกันแน่สัตว์ทุกตัวชี้เข้าหากันชาวนาโจใครก็ตามที่ทำความสะอาดโรงนาได้ก็จะชนะการแข่งขันจริงทุกคนครวญคราง